สวัสดีค่ะวันนี้เราก็จะมารีวิว iPad คือเราก็ใช้มาประมาณ3 เดือนได้แล้วนะคะอันนี้ก็คือจะเป็น iPad mini 7 นะคะตัวน้องคือแบบบางเบากระทัดข้อดีของน้องคือน้องจอใหญ่แล้วก็จอใหญ่กว่ามือถือแต่ว่าก็ไม่ได้จอใหญ่เท่าโน้ตบุ๊กอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เพ่งขนาดถึงการใช้โทรศัพท์มือถือนะคะสายตาเรามันไม่ได้ถูกแสงจ้าจากจอขนาดใหญ่ขนาดนั้นจนทำให้ตาเราเสียเราใช้ iPad mini 7 มาเนี่ยรู้สึกสบายตาที่สุดเลยนะคะถึงแม้ว่าโทรศัพท์นั้นเราจะใช้จอใหญ่ก็ตามแต่เราก็รู้สึกว่าพอเราตัดคลิปไปสักพักแค่วันเดียวเราตัดคลิปเสร็จคลิปเดียวก็คือสายตาเราจะเริ่มมองอะไรแบบเบลอไปแล้วคือสายตามันล้าหรือว่าอะไรเราก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าพอเราใช้อันนี้ใช่ไหมเราก็ไม่ได้รู้สึกถึงว่าสายตาเราล้าอะไรอย่างนั้นนะคะข้อดีอีกข้อหนึ่งก็คือว่าความเล็กความจิ๋วนี้ของเขาก็คือแบ่งหน้าจอหลักได้2หน้าจอแล้วก็สงสัยว่า iPad mini 7 เนี่ยเขาแบ่งหน้าจอได้กี่หน้าจอนะคะก็ iPad mini 7 คือเขาแบ่งหน้าจอได้หลักๆคือ2หน้าจอนะคะก็จะมีเราก็จะมาดูที่ตรงนี้จุด3จุดตรงนี้ก็คือเขาให้แบ่งหน้าจอตรงนี้นะคะเราก็จะมาจิ้มมันก็จะมี3แบบนะคะก็คือแบบว่าเต็มหน้าจอไปเลยแล้วก็หน้าจอหลัก2หน้าจอก็คือแบ่งครึ่งนั่นเองแล้วก็แบบว่า slide over ก็คือแบบว่าปิดเปิดได้ปิดเปิดข้างๆได้แล้วก็เครื่องคิดเลขอันนี้เราจะมาลองทำนะคะเป็นแบบ slide over ปุ๊บเราจะทำแอปแบบ slide over ไว้แบบแอปไหนปิดเปิดได้ตลอดเวลาแต่ว่าส่วนมากเราก็จะเปิดเป็นพวก YouTube อะไรอย่างเงี้ยนะคะเห็นไหมมันก็จะขึ้นมาเป็น slide over ไว้แบบนี้นะคะถ้าเราไม่ใช้เราก็ปิดไปเลยนะคะแล้วก็เราก็จะดูคลิป YouTube ของเราไปแต่ว่าทีนี้เราอยากให้หน้าจอเรามันเป็น2หน้าจอหลักนะคะแล้วก็จะมาแบ่ง YouTube อีกทีนึงส่วนมากเราจะเข้าแอป Freeform นะคะเพราะว่าเราจดโน้ตที่แอปนี้นะคะนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เข้าแอปที่เราจดโน้ตไว้เลยนะคะอันนี้ก็คือแบบเรากำลังจดโน้ตไอเดียบ้านดินเลยนะคะเราก็จะฟัง YouTube พวก Podcast พวก Audio Book หรือว่าแบบอะไรก็ตามหรือที่เราดูเพลินๆอะไรเงี้ยนะคะแต่ว่าพอจดโน้ตแล้วมันเป็นหน้าจอเล็กใช่ไหมเราก็จะมาเลื่อนให้มันใหญ่ขึ้นนี่มันก็จะได้ประมาณนี้นะคะเราก็รู้สึกว่าหน้าจอประมาณนี้ไม่ได้ทำให้เราอึดอัดกับการจดโน้ตเลยนะคะคือเราจะสามารถย่อขยายแล้วก็จดแล้วก็ยังไงก็ได้คืออันนี้เราก็ทั้งวาดรูปทั้งจดโน้ตไปในแอปเดียวกันไปเลยก็สะดวกมากเครื่องมือของเขาก็คือพอเราบีบ Apple Pencil Pro ขึ้นมามันก็จะเด้งเครื่องมือขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็จะเลือกเครื่องมือเอาว่าเราจะเลือกเอาอะไรนะคะถ้าเราเลือกอันนี้แล้วก็จะมาจิ้มสีเลือกว่าเราจะเอาสีอะไรสมมติเอาสีเขียวแล้วก็ขยายเขียนเลยขยายสุดเลยว่าเนี่ยพอมันแบบมันไม่พอเราก็เลื่อนขยายอย่างนี้เราไม่ได้รู้สึกว่าลำบากเลยนะคะมันก็จะมีแอปที่เรา slide over ไว้นะคะแล้วก็แค่เลื่อนปัดอย่างเงี้ยมันก็ขึ้นแล้วเครื่องคิดเลขที่เรากด slide over ไว้เมื่อกี้แล้วก็สามารถเลือกหลายๆแอปได้ด้วยนะนี่อันนี้ก็ประมาณ3แอปที่เราทำนี่เมื่อกี้เราเซฟรูปจาก Pinterest ตัวนี้ไปนี่แล้วก็จะดึงมาอย่างนี้เลยก็ได้นี่น้องก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะคะจะเอามาตกแต่งจะเอามาเป็นอินสไปร์ก็ได้ข้อดีข้อหนึ่ง
ของ iPad mini 7 ก็คือเขามี Apple Intelligence นะคะ คือแบบว่าเราก็สามารถแบบคัดลอกอะไรอย่างเงี้ยเข้ามาในโน้ตเราได้เลยเราไม่ต้องเข้าแอปอื่นเพิ่มเติมนะคะก็คือสามารถทำได้เลยนี่เราก็อยากจะฟังนู่นนั่นไปก็ฟังไปเลยหรือเราอยากจะหาแรงบันดาลใจหรือสติ๊กเกอร์มาตกแต่งแล้วก็สามารถทำหน้าจอนี้ได้เลยก็คือไขข้อข้องใจนะคะว่า iPad mini 7 เนี่ยเขาแบ่งหน้าจอได้กี่หน้าจอนะคะก็คือหน้าจอหลักก็คือแบ่งได้2หน้าจอนะคะแล้วก็มีสไลด์โอเวอร์ก็คือเป็นแบบพับเก็บได้อยากใช้เมื่อไหร่ก็ดึงออกมาอย่างนี้แล้วก็จริงๆมันมีแบบดูวิดีโอซ้อนได้เลยแต่จริงๆมันมีแบบแบ่งหน้าจอได้อีกแบบหนึ่งนี่ยึดนี่พอเปิดไปสักพักมันก็จะขึ้นหน้าจอเล็กๆตรงนี้ให้เราใช่ไหมพอเราเข้าแอปอันนี้นะคะมันก็จะมีหน้าต่างเล็กๆขึ้นมาให้เราดูนะคะเราจะดูไปเลยก็ได้หรือว่าอยากเปิดแอปซ้ำอีกให้มันแบ่งหน้าจออีกเราจะทำงานไปด้วยเราจะแบ่งอีกหน้าจอหนึ่งไปเลยก็ได้แต่ว่าถ้าจะเปิดมันก็เปิดพร้อมกันไม่ได้นะคะเห็นไหมมันจะหยุดอันนี้ก็คือหน้าจอที่เราจะจดโน้ตนะคะแล้วก็ดูไปเลยแล้วก็ดูไปแล้วก็อยากทำแบบหน้าจออีกหน้าจอหนึ่งขึ้นมาสติกเกอร์หน่อยสติกเกอร์สมมติเราหาสติกเกอร์น่ารักอยากเอามาตกแต่งสมมติเราอยากได้เอาตัวนี้มาตกแต่งนะคะแล้วก็เซฟรูปไว้เลยเสร็จปุ๊บแล้วก็เลื่อนหน้าจอไปที่รูปภาพเพราะว่าเราทำแบบสไลด์โอเวอร์ไว้แล้วแล้วก็เราก็จิ้มตรงนี้นี่ลากมาเลยนี่น้องก็จะมาแล้วนะคะแล้วเราก็จะจดโน้ตจดอะไรไปเลยถ้าแอปนี้เราไม่ได้ใช้เป็นแอป YouTube เราอาจจะทำเป็นแอปอื่นๆก็ได้นะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นวิดีโอทั้ง2อันนะมันจะดูไม่ได้มันดูได้ทีละอันนะคะข้อดีของ iPad mini 7 นะคะคือเล็กแต่ว่าทรงพลังมากส่วน Apple Intelligence นี้คือเราก็ยังไม่รู้นะคะว่าเขาทำอะไรได้บ้างก็ส่วนมากเราก็จะทำประมาณนี้ก่อนนะคะแล้วก็มีแต่งรูปบ้างลบรูปบ้างลบรูปแบบรูปคนอะไรอย่างเงี้ยรูปคนแบ็คกราวด์ที่เราไม่ต้องการอะไรเงี้ยก็มีประมาณนี้นะคะยังไม่ได้ทำอะไรเยอะถึงเขาจะเป็นน้องเล็กแต่ว่ามันก็ลื่นมากๆเวลาแบบตัดต่อคลิปเสร็จจะ export ไฟล์รวดเร็วทันใจมากคือแป๊บเดียวเสร็จเท่านั้นเองความแรงของเขาคือแบบใช้ได้เลยนะคะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราต้องรอขนาดนั้นสำหรับความดังของ iPad mini 7 นะคะลำโพงของเขาก็คือตัวข้างล่างนี้นะคะเสียงเขาก็จะประมาณนี้นะคะก็ถือว่าดังอยู่นะแต่ว่าไม่ได้กระหึ่มขนาดนั้นเพราะว่าส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้ใช้เสียงจากน้อง iPad นะคะส่วนมากก็คือเราใช้หูฟังเพลงนะคะเสียงน้องก็จะประมาณนี้นั่นเองแล้วเราก็อยากจะบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะพวก iPad เนี้ยเวลาเราพิมพ์ข้อความอะไรใช่ไหมมันจะชอบแบบขึ้นแบบเป็นใหญ่ๆอย่างเงี้ยซึ่งบางทีเราก็พิมพ์ไม่ถนัดนะคะคีย์บอร์ดเขามันจะขึ้นมาสูงอย่างนี้เลยที่จริงมันก็ได้เลยแต่ว่ามันเกะกะสายตามากเราก็เลยจะชอบทำแบบคีย์บอร์ดเล็กๆอย่างเงี้ยเนี่ยให้เขาเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะแล้วเลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ยมันก็จะสะดวกขึ้นเพราะว่า
มันไม่เต็มหน้าจอแล้วคนอื่นคนที่มี iPad แล้วเขาอาจจะรู้แล้วนะคะแต่ว่าสำหรับเราก็คือเครื่องแรกเราก็เพิ่งหาทำเหมือนกันนะคะส่วนข้อเสียของเขาก็คือว่าดูดิมันแสงมันสะท้อนมากเลยแล้วมันปวดตามากเลยนะคะถ้าใช้ไปแล้วมันแสงมันสะท้อนบ่อยๆอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกว่าปวดตาได้เหมือนกันนะคะอันนี้คือข้อเสียอย่างแรกเนาะซึ่งเราน่าจะแก้ได้ด้วยการติดฟิล์มเป็นฟิล์มกระดาษเพื่อลดการสะท้อนของแสงและอีกอย่างก็คือที่เขาพูดกันว่ามันแบบจอย้วยอะไรอย่างเงี้ยคือสำหรับเราก็คือว่ามันไม่ได้ย้วยขนาดนั้นมันจะตอนเราซื้อมาแรกๆเรามองไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าจอมันย้วยแต่พอมาพักหลังๆเนี้ยพอเราเริ่มมีแอปเยอะขึ้นแล้วมันเริ่มเต็มหน้าจออะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมเราก็เพิ่งมารู้ว่าจอมันย้วยแต่ก็ไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะคะข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถเขียนเซิร์ชเขียนอะไรตรงการค้นหาได้เลยอย่างเช่นเราจะพิมพ์หาลิซ่านะคะแล้วก็เขียนเลยแล้วก็นี่ขึ้นเลยเราจะค้นหาว่านี่ก็ได้เหมือนกันเซิร์ชไปเลยมันก็จะขึ้นมาให้เราแล้วนะคะเราต้องเขียนลายมือที่มันแบบว่าอ่านออกนิดนึงเพราะว่าลายมือของเราอะปกติแล้วเราชอบเขียนลากๆอะแล้วเขาก็อ่านไม่ค่อยออกแล้วมันจะไปคล้ายตัวหนังสืออีกตัวหนึ่งอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้มันอ่านผิดแล้วเราก็ต้องไปแก้มันเนาะซึ่งเราก็จะเลี่ยงโดยการเขียนค่อยๆเขียนแบบว่าให้เขาอ่านออกนิดนึง ใช่ก็ประมาณนี้คลิปนี้เรียวๆมากดูดิตอนนี้อยู่ที่สวนสาธารณะนะคะแล้วก็คิดอยากทำก็ทำเลยนะคะคลิปนี้ก็หลักๆคือชอบมากนะคะเดี๋ยวจะมีคลิป unbox accessory อันใหม่ที่เราซื้อมาใหม่พวกเคสพวกอะไรอย่างเงี้ยเราก็เพิ่งซื้อเคสที่เราชอบที่เราคิดว่าเราชอบมาเราจะมาลองเล่นเกมดูถ้าเล่น2 มือก็คือโอเคนะคะเราลองเล่นไปแล้วว้าวเล่นเพลินๆได้เลยเรารู้สึกว่ามันเบามากก็รู้สึกคิดไม่ผิดนะคะที่เอาเลือกเป็น iPad mini 7 นะคะเพราะว่าเราชอบอะไรที่มันพกพาง่ายๆจริงๆถ้าเกิดว่าเราจะไปไหนอะไรยังไงเราจะเอางานไปทำด้วยก็ได้หรือเราไม่อยากทำงานก็ได้ คือมันเบาจะเอามาแบบเล่นแค่โซเชียลอะไรอย่างนี้ก็ได้ดูหนังฟังเพลงคือแบบสุดยอดเต็มตาสุดๆยิ่งแบบเราดู MV เพลงของเซนของเจนนี่ไปคือแบบตอนที่เราดูคลิปของ MV ของเจนนี่คิมเพลงเซนใช่ไหมที่ออกมาใหม่คือแบบว่าเราก็ดูเต็มจอไปเลยแล้วแบบเต็มตามากเต็มตาแต่แบบไม่ปวดตาจุใจสุดๆนี่ก็ส่วนมากเราก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมนะคะแต่ว่าอันนี้อยากลองเล่นให้ดูนานๆทีจะเล่นเกมนะคะแล้วก็โอ้ยลืมพูดถึงเรื่องแบตเตอรี่นะคะคือแบตเตอรี่ของเขาคืออยู่ได้ทั้งวันเลยเพราะว่าปกติแล้วอะแบตมันเต็ม100%แต่ว่าเราอะไปตั้งค่าให้เขาชาร์จถึง80%พอกันแบตเสื่อมอะไรอย่างนี้เนาะซึ่งก็80%นี่คือใช้ได้ทั้งวันอะแล้วก็ชาร์จก็ไม่ได้นานมากไม่ได้นานเลยชาร์จนิดเดียวก็เล่นได้นานแล้วแต่ถ้าสมมติว่าแบตเต็ม100
10%ไปเลยเราก็คิดว่ามันใช้ได้นานไปอีกสักประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะคะแบตอยู่ได้ทั้งวันแบตมันก็เยอะกว่าโทรศัพท์อะแล้วก็ข้อเสียอีกข้อหนึ่งก็คือคิดออกเรื่อยๆตอนนี้คิดอะไรได้ก็พูดไปก่อนนะคะคิดออกว่ากล้องหน้าของ iPad เนี่ยถ้าวิดีโอเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรเลยแต่ถ้าเราถ่ายรูปกล้องหน้า iPad mini 7เนี่ยคือแบบรูปมันแตกอะต้องเป็นกล้องหน้านะถ้ากล้องหลังไม่มีปัญหาเราก็จะแก้ด้วยการถ่ายเป็นแบบเขาจะถ่ายเป็นไลฟ์แล้วก็ค่อยแคปเอาเพราะว่ากล้องหน้ารู้สึกว่ามันจะแตกแต่ว่ากล้องหลังไม่มีปัญหานะคะแต่ว่าสำหรับ iPad mini 7 ก็ประมาณนี้ก่อนนะคะเดี๋ยวยังไงเราจะมารีวิวแบบพูดรู้เรื่องกว่านี้อันนี้ก็เป็นการรีวิวแบบกุ้งกลิ่นนะคะคือแบบรีวิวแบบชิลๆนะคะถ้าเกิดว่าอยากให้รีวิวแบบเห็นภาพหน่อยได้ไหมแบบตัดต่อดีๆหน่อยได้ไหมอะไรเงี้ย ก็บอกมาได้นะคะอันนี้ก็คือการรีวิวที่เป็นการรีวิวแบบเรียลที่เรานึกได้ณตอนนี้นะคะแต่ถ้าเกิดว่าเราใช้ไปสักพักเราเจอข้อดีข้อเสียอะไรอีกเดี๋ยวเราก็จะมาอัปเดตนะคะก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะอย่าลืมติดตามรอดูคลิป Unbox Accessory Case ใหม่ของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงจะมีคลิปที่เกี่ยวกับ iPad mini 7 ออกมาเรื่อยๆนะคะซึ่งตอนนี้เราก็ขอลองใช้ไปสักพักก่อนนะคะเพราะว่าเรื่องไหนที่เราใช้แล้วเรารู้แล้วเราก็รู้สึกว่ามันดีมากเลยเราจะเอามาบอกต่อนะคะคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะบ๊ายบายไปกับวิวนี่เป็นเสียงน้ำ